วัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่ทองดำกับพี่ขานี่ค่ะดูพี่ทองดำดำละดำดูใครคะดูใครคะพี่ทองดำดูค่ะขนสีดำ90%สีขาว10%ค่ะคนหล่อประจำบ้านค่ะ FC ค่ะคนหล่อประจำบ้านดูนกค่ะเจอนกไหมลูกเจอนกไหมครับเจอนกไหมครับพี่ทองดำครับอุ๊ยดูหน้าตาอุ๊ยพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ